ายุเลยพี่พี่หลังคาเราล่ะแล้วหลังคาเราอ่ะรถกูล่ะรถหนูของเราก็ตกของเราก็พัดอย่างนี้ไหมเนี่ยอยู่ข้างนอกบ้านดูดินี่ไงทำอะไรอ่ะของเราเหรอวะอุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้บ้านกูเหลือไหมเนี่ยโอ้ยตายพี่อย่าเปิดไว้พี่อย่าเปิดไปเปิดแล้วมันเข้าขาผิดรูปแขนผิดรูปคอผิดรูปครับเหตุการณ์ไหมเป็นไงอยู่เหตุการณ์อยู่ที่ร้านอาหารส้มตำยังไงครับมันยังไงครับส้มตำผมมองท้องฟ้าว่าทำไมท้องฟ้าเนี่ยลมมันไปทางนู้นแต่ข้างล่างลมมันหวนกลับมานี่พอกลับมานี่ปุ๊บอีกแป๊บนึงมันย้อนกลับมาอีกเป็นลูกไหมพี่เป็นลูกไม่เป็นลูกมันเป็นมันดูดอากาศไปเลยดูดข้างล่างไปเลยพัดแบบดูดม้วนไปเลยมันม้วนไปเลยมันเริ่มจากตรงไหนพี่เริ่มจากตรงไหนมั้งหยุดเรื่องอะลมมันมาจากนี้ก่อนเนี่ยลมมันมาจากนี้ก่อนเพราะข้างบนเนี่ยเมฆมันไปอย่างนี้ดูดอย่างนี้พอดูอย่างนี้ปุ๊บมันก็หวนกลับมาแล้วมันตีกลับข้างล่างตีกลับไปอีกทีแล้วหลังคาพี่หลังคากระจายหมดดูเลยครับกระจายหมดเลยนั่นน่ะบนตึกนั้นดูดขึ้นไม่หมดเลยพี่ดูดขึ้นไปแล้วก็ตกมารถจะดูเลยครับโต๊ะไปโดนรถพังหมดเลยครับแล้วเนี่ยในเคสเนี่ยผมบอกตรงเลยว่าเขาอยู่ข้างนอกเขาไม่รู้ไงเพราะมันช่วงที่ว่าอากาศเป็นยังไงบ้างยังเขาไม่รู้คนไม่รู้ไม่เคยเจอนะมีครับไม่มีลมนะยังไม่รู้แต่คือถ้าฝนตกมันไม่มีลมแต่อยู่ๆอ่ะมีลมข้างล่างหวนขึ้นมาแล้วดูขึ้นไปปุ๊บแล้วมันหวนกลับมาตกมาอันนี้คนเนี่ยยืนเกาะไม่ได้นะอย่างนี้เลยจริงๆก็นี่ไงพี่เนี่ยผมนั่งเจ็บแล้วนี่ไงพี่เนี่ยผมนั่งเลือดไหลเลยเนี่ยพี่